สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยดำเนินรายการโดยนายพรหมมินทร์กันทียะผู้อำนวยการเครือข่ายลดอุบัติเหตุค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังอยู่กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะเราจะมาพบกันเป็นประจำในเวลา 19:30 น.ทุกวันพฤหัสบดีค่ะรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยนี้นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะก็จะออกอากาศสถานีทั่วประเทศ421สถานีนะคะเราก็จะมาพบกันเป็นประจำแล้วก็ท่านผู้ฟังอยู่กับดิฉันค่ะอนุมาสิงห์กวางและท่านผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุท่านผอ.พรหมมินทร์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณอนุมาแล้วก็ท่านผู้ฟังตลอดจนสมาชิกสื่อมวลชนในเครือข่ายสื่อช่อสะอาดทุกท่านครับค่ะวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่6นะคะอีกไม่กี่วันค่ะท่านผอ.ก็เรียกได้ว่าจะเข้าสู่นะคะเข้าพรรษาเขาเรียกว่าเทศกาลเข้าพรรษาเข้าพรรษาค่ะเข้าพรรษาก็เป็นช่วงที่สมัยก่อนเนี่ยพระที่เขาเคยดำรงกิจวัตรอยู่เนี่ยก็จะมีการหยุดเดินทางเพื่ออยู่ในช่วงหน้าฝนพูดง่ายๆนะครับจะได้ไม่ไปเหยียบย่ำข้าวเหยียบย่ำมดแมลงอะไรนะก็เป็นช่วงที่3เดือนจากนี้ไปก็ท่านก็จะจำวัดอยู่หน้าที่วัดที่ตั้งนะเป็นส่วนใหญ่อันนี้ก็คือเป็นช่วงโอกาสที่เขาเรียกว่าได้มีโอกาสทำบุญใหญ่กันนะในช่วงเข้าพรรษาซึ่งปีนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่9เป็นต้นไป9ที่จะถึงนี้นะกรกฎาคมเป็นต้นไปล่าสุดก็อนุมาที่ผมมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขเขาแถลงข่าวนะทีนี้เนี่ยช่วงเข้าพรรษานี้เดี๋ยวก็มาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับแต่ไงแล้วแต่นะสัปดาห์ที่แล้วเราแจกเสื้อไปไม่รู้ว่ามีคนตอบมาสักกี่คนก็ไม่ทราบนะเอาสัปดาห์นี้ย้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันสัปดาห์นี้ก็ขอย้ำค่ะว่าทางรายการของเรานะคะก็ได้เตรียมนะคะของรางวัลก็คือเป็นเสื้อยืดทางรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยนะคะเสื้อยืดสวยๆสีขาวนะคะมีโลโก้ของรายการเราด้วยนะคะจะนำเตรียมไว้แจกนะคะท่านผู้ฟังที่ฟังรายการกับทางรายการเราแล้วก็ร่วมตอบคำถามในช่วงท้ายของรายการนะคะขอให้ร่วมฟังกันจนจบรายการนะคะเรื่องราวสาระดีๆนะคะเราจะมาร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็นำเสนอตลอดทั้งรายการเป็นประจำทุกสัปดาห์เช่นเคยค่ะแล้วก็สัปดาห์นี้ก็เช่นกันค่ะไหนๆก็จะถึงเรียกว่าช่วงเทศกาลเข้าพรรษาการดื่มสุราการงดดื่มสุราก็เป็นสิ่งที่ต้องมาเน้นย้ำกันค่ะท่านผอ.ค่ะก็ย้ำครับว่าเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยเป็นโอกาสดีของคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนนะที่คนที่นับถือศาสนาพุทธจริงๆแล้วทุกๆศาสนาก็ทำได้นะครับเพราะบางศาสนาเขาเป็นข้อห้ามอยู่แล้วนะครับการงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยเป็นประเพณีและเป็นประเทศเดียวในโลกนะที่ทำผมมีโอกาสได้ฟังจากผู้รู้ท่านบอกว่าในประเทศอินเดียเนี่ยก็เคยมีคนคิดทำเหมือนกันแต่เป็นช่วงไม่กี่วันแล้วก็ไม่ได้ทำทั้งประเทศทำแค่ในบางรัฐนะฮะแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเดียวในโลกนะฮะที่สามารถที่จะจัดกิจกรรมรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยได้ตลอดทั้ง3เดือนแล้วก็ทำกันทั้งประเทศนะล่าสุดนี่ครับคุณอนุมามีการแถลงข่าวที่กระทรวงสาธารณสุขนะโดยท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนะฮะคือท่านนายแพทย์ธวัฒน์สุนทราจารย์เนี่ยได้มีการเปิดตัวแถลงข่าวนะจัดกิจกรรมวันงดดื่มสุราแห่งชาติชวนคนไทยงดเหล้าตลอดพรรษาทำดีถวายเป็นพระราชกุศลนะฮะแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอันนี้ก็ประจวบเหมาะกับสังคมไทยที่ท่านใดที่นอกจากท่านจะพักตับแล้วท่านอยากจะถวายกุศลนะฮะเพื่อเป็นการทำความดีนะฮะให้เพื่อพ่อเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าพวกเราก็อยู่ในช่วงของโศกเศร้าอาลัยนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้มี ท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีมาร่วมแถลงข่าวพร้อมกับทางท่านสงกรานต์ภาคโชคดีที่เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายงดเหล้าด้วยนะคุณหมอทวัฒน์เนี่ยกล่าวว่าในปี2557เนี่ย
57ก็ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะฮะองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาระบุว่าคนไทยเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์มากเป็นอันดับที่78ของโลก โอ้โหคนไทยติดอันดับอีกแล้วนะคะ นอกจากในเรื่องของถนนเสี่ยงนะคะอุบัติเหตุสูงผมว่ามันดีขึ้นนะค่ะคือตอนที่ผมทำงานเรื่องนี้ใหม่ๆราวๆปี2545เนี่ยคนไทยดื่มสุราเป็นอันดับ5ของโลกอยู่1ใน10อ่ะตอนนี้ขยับไปเป็นอันดับที่78มี2อย่างนะฮะเรากินน้อยลงกับคนอื่นกินมากกว่าเราเขาบอกว่าเฉลี่ยคนไทยดื่มอยู่ที่ประมาณ 7.1 ลิตรต่อคนต่อปีอันนี้หมายถึงแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะต่อคนต่อปีและมีเนี่ยตอนนี้เริ่มเห็นปรากฏการณ์หนึ่งเขาบอกว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในกลุ่มผู้หญิงอันนี้เป็นข้อกังวลเลยใช่นะคะเพราะว่ากลุ่มผู้หญิงนี่ก็ถ้าเป็นดื่มเยอะนี่ก็เสี่ยงทุกอย่างเลยค่ะเสี่ยงทั้งอันตรายอาชญากรรมอุบัติเหตุล่อแหลมอนาจารนี่โอ้โหหมดเลยไม่น่าเชื่อเนี่ยผมจะเจอเฉพาะผู้ชายเมาแออยู่ข้างถนนนะหรือว่าเป็นผู้ชายเท่านั้นที่ดีมีพฤติกรรมรุนแรงแต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีปรากฏการณ์นะผู้หญิงก็เมาแอทะเลาะเบาะแว้งกันนะและจากรายงานของภาระโรคเนี่ยเขาบอกว่าท่านคุณหมอธนชัยเนี่ยกล่าวว่าการบาดเจ็บของประชากรไทยเนี่ยพบว่าครัวเรือนที่มีสมาชิกดื่มสุราเนี่ยบ้านหลังใดก็แล้วแต่ที่มีคนดื่มเหล้านะจะมีค่าใช้จ่ายสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากถึง6-8%ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั่นก็แปลว่าไงก็แปลว่าก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไปแหละที่จริงแล้วมันไม่ใช่หยุดแค่เฉพาะค่าใช้จ่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเพราะว่าคนที่ดื่มสุราส่วนใหญ่มันจะไม่อยู่กับที่ดื่มเสร็จก็จะไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่นะรวมทั้งไปเจ็บตัวกลับมาอีกนะบางรายก็เข้าโรงพยาบาลหาหมอบางรายก็เกิดอุบัติเหตุสูญเสียกันไปซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดดังนั้นมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่8กรกฎาคมปี2551จึงกำหนดให้วันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติและขณะเดียวกันปีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการมอบคำเรียกว่าคำขวัญเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติของปี2560นะคะก็มอบคำขวัญก็คือห่างไกลสุราประชาเป็นสุขปลอดภัยพาชาติไทยเจริญแม่คุณอ่านผมไปจ้องที่โปสเตอร์อ่านลายมือท่านนายกตั้งนานตอนแรกก็กะว่าจะอ่านว่าไงเนาะนะฮะก็มีคนพิมพ์มาให้ใหม่ห่างไกลสุราประชาเป็นสุขนะฮะปลอดภัยพาชาติไทยเจริญเนี่ยอันนี้คือคำขวัญวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี2560นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้มอบให้นะขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยทำสิ่งดีๆเริ่มต้นที่ตัวเรานะฮะโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ใครเพียงแค่เราลดละเลิกดื่มสุราในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยหรือว่าถ้าใครงดได้ก็งดตลอดไปยิ่งดีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองต่อครอบครัวและที่สำคัญถ้าหากท่านทำในช่วงนี้ก็จะเป็นการกระทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลนะฮะแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือรัชกาลที่9ของเรานะฮะน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยพร้อมกันนี้เนี่ยก็เลยจัดกิจกรรมกันทั่วประเทศเลยนะฮะแล้วก็เชิญให้คนไทยเนี่ยไปลงนามเข้าชื่นงดเหล้าพรรษาได้ที่สถานประกอบการทั่วประเทศเลยนะครับสถานประกอบการสุขภาพทั่วประเทศเลยส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ได้มอบหมายให้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์แล้วก็มีการสำรวจตรวจสอบของฝ่ายบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นนะให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล Thailand 4.0 ที่เรียกว่ามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับค่ะก็นั่นเป็นในส่วนของท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะประจำกระทรวงสาธารณสุขได้ฝากเน้นย้ำไว้นะคะในเรื่องของวันเข้าพรรษาทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะท่านคุณหมอในแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขก็ได้กล่าวไว้ว่าปัจจุบันวัยรุ่นและเยาวชนไทยมีพฤติกรรมการดื่มสุราเพิ่มขึ้นโอ้นี่น่าเป็นห่วงเลยนะคะซึ่งข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะก็ได้ระบุว่าประชากรอายุ 15-24 ปีเป็นกลุ่มที่เริ่มดื่มเบียร์ครั้งแรกในชีวิตสูงสุดโอ้โหอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าวัยรุ่นวัยคะนองอยากรู้อยากลองเลยทีเดียวนะคะในการที่จะ
เริ่มดื่มตรงนี้อาจจะเป็นการชักชวนเชิญชวนนะคะอาจจะเป็นเหมือนกับว่าคำท้าทายจากเพื่อนนี่ก็ทำให้เกิดการไขว้เขวได้นะคะอยากรู้อยากลองนี่ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลผู้ปกครองนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะให้ลูกหลานเราห่างไกลจากแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าในการที่ประชากรก็คือเด็กๆเราเนี่ยค่ะอายุ15 ปีเนี่ยเริ่มดื่มแล้วเขาคิดเป็นร้อยละ 51.94 โอ้โหเกือบครึ่งเลยของผู้ดื่มทุกกลุ่มอายุโอ้แสดงว่าเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันในการที่จะทำอย่างไรนะให้เด็กไทยเรานะคะห่างไกลจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้มากที่สุดนั่นเองค่ะก็น่าเป็นห่วงครับเยาวชนมาคลุกคลีกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันสะเทือนถึงอนาคตของชาติเลยครึ่งหนึ่งเลยนะคะจากผู้ดื่มทุกกลุ่มผมดูแล้วเป็นปรากฏการณ์ที่มีส่งผลกระทบต่อทุกประเทศนะครับพอดูแล้วมันไม่ใช่แค่ไทยเมื่อไม่นานมานี้ผมไปแถบชายแดนทั้งเขมรทั้งพม่าทั้งลาวผมเห็นเด็กเหล่านั้นก็เริ่มเข้าอยู่สู่วงจรเนี่ยพอประเทศพัฒนาก็เริ่มนะผมไปที่แม่สอดตากผมเห็นเด็กพม่าเนี่ยเข้ามาเนี่ยทำงานในเมืองไทยเนี่ยแล้วก็ตั้งวงกินเหล้ากันเป็นเด็กอยู่นะผมถามเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ทำเหมือนคนไทยนั่นแหละนะเขาว่าเด็กไทยก็กินแล้วก็เที่ยวเขาก็เอาอย่างก็บอกยังไงดีเอาอย่างทั้งนั้นผมคิดว่าการพัฒนาประเทศแล้วเราเตรียมความพร้อมของประชากรที่ไม่มากพอเนี่ยหรือว่าเราไม่ได้เตรียมระบบกำกับดูแลที่ดีพอเนี่ยท้ายสุดมันเป็นการพัฒนาที่ทำลายโครงสร้างของประชากรไปในตัวเลยเพราะถ้าเด็กกลุ่มนี้ติดสุราเนี่ยนึกไม่ออกเลยนะคนจะชาติเป็นยังไงค่ะเพราะว่าจากผลการสำรวจเมื่อปี 2558 ก็พบว่าเด็กอายุ 15 ปีขึ้นไปกว่า 18 ล้านคนมีการดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นโอ้โหนี่ก็เป็นผลสำรวจที่เน้นย้ำค่ะว่าเป็นกลุ่มช่วงอายุที่น่าเป็นห่วงและต้องควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะก็ชัดเจนอะ18 ล้านคนตั้งแต่นี้ไปก็จำนวนหนึ่งก็จะกลายเป็นคนติดสุราอีกจำนวนหนึ่งก็จะถูกอุบัติเหตุถูกโรคภัยเอาไปกินนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะกลายเป็นปัญหาสังคมนะฮะเพราะดื่มสุราเนี่ยมันมีผลกระทบหลายๆด้านเลยทั้งสุขภาพทั้งอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดสติปัญญาขีดความสามารถการทะเลาะเบาะแวงอุบัติเหตุทางถนนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็กว่า18 ล้านคนนี้จะผ่านไปถึง25เนี่ยผมว่าอาจจะเหลือไม่ถึงครึ่งนะเพราะเท่าที่ผมทำงานมาเนี่ยคนที่เข้าใกล้สุราเนี่ยก็คือโอกาสรอดมีน้อยถ้าที่เหลือรอดก็ถือว่าโอเคละก็ถือว่าโชคดีไปนะเพราะว่าเท่าที่ผมได้ฟังคุณหมอเจษฎาพูดเนี่ยท่านบอกว่าการดื่มเนี่ยจะส่งผลไม่ว่าจะเรื่องของอุบัติเหตุจราจรซึ่งตอนนี้ไทยเราก็ตายเป็นอันดับ2อันดับ1ของโลกอยู่แล้วการทะเลาะวิวาทก็มีทุกวันนะถ้าดูจากข่าวทีวีดูข่าววิทยุโทรทัศน์เนี่ยอาชญากรรมเนี่ยฆ่าตัวตายรวมถึงความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะยาเสพติดโรคเอดส์นะฮะซึ่งคุณหมอเจษฎากล่าวว่าในปีนี้วันงดดื่มสุราแห่งชาติจะตรงกับวันที่9 กรกฎาคมวันอาทิตย์นะฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นปีนี้ผมว่าเลข9มีความสำคัญนะเพราะว่ามีความสัมพันธ์กับเราสูญเสียเราไว้อะไรกับรัชกาลที่9นะฮะแล้วก็วันงดดื่มสุราแห่งชาติเนี่ยก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่9 กรกฎาคมซึ่งกรมคุมโรคและภาคีเครือข่ายเนี่ยก็จะจัดกิจกรรมรณรงค์ภายใต้ประเด็นที่เรียกว่าเด็กไทย 4.0 รู้เท่าทันโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ IQ เกินร้อยแม่เป็นอะไรที่ท่านพี่น้องประชาชนอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะเริ่มตั้งแต่ 4.0 คืออะไรนี่ก็น่าจะปวดหัวละนะและยังไม่พอไปลงท้ายด้วย IQ เกินร้อยอีกเอาง่ายๆนะฮะมันเหมือนกับเด็กไทยยุคดิจิตอลนี่แหละต้องรู้เท่าทันโฆษณานะไม่ใช่เขาเอาสีสวยๆเอาขวดเล็กๆโฆษณามาเชิญชวนแต่งพริตตี้สวยแล้วก็มาชี้นำเชิญชวนแล้วก็หลงไปเขาหมดเขาเอากีฬามาล่อก็ไปกับเขาหมดนะคือเราอะต้องเข้าสู่ยุคดิจิตอลที่รู้เท่าทันไม่ว่าเขาจะโฆษณาผ่านช่องทางไหนวิทยุโทรทัศน์หรือผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน Facebook ผ่านโทรศัพท์มือถือเราก็ต้องรับรู้และเข้าใจว่านั่นคือการโฆษณาและเป็นการชี้นำชี้ชวนนะซึ่งส่งผลต่ออันตรายได้
ถ้าทำเช่นนั้นได้เนี่ยก็แปลว่าเรา IQ เกินร้อยคือถ้ารู้เท่าทันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โฆษณาหรือว่าการเชิญชวนก็มีหลากหลายนะคะอย่างเช่นอะไรนะคะบุฟเฟ่เดี๋ยวนี้มีบุฟเฟ่ด้วยนะคะต้องเราว่าต้องผู้ที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปดูแลนิดนึงบุฟเฟ่หมูกระทะนะแต่ตอนนี้มีบุฟเฟ่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยซึ่งน่ากลัวนะครับเพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นเครื่องดื่มที่เวลาดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะส่งผลรุนแรงต่อร่างกายระบบประสาทถ้าว่าเกินขนาดเนี่ยช็อกตายเลยนะช็อกคาที่เลยนะฮะแล้วในวันที่4 กรกฎาคมเนี่ยที่จะถึงนี่นะฮะผ่านมาเมื่อ2 วันที่แล้วที่ผ่านมานะฮะก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิวนะครับโดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินาถราชเนี่ยเสด็จไปทรงเปิดงานนะและก็ประธานโล่ประกาศเกียรติคุณแก่บุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งในเมืองไทยที่น่าชื่นชมแล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศเดียวในโลกนะที่มีกิจกรรมได้ครอบคลุมทั้งประเทศครับค่ะก็อย่างที่ได้เกริ่นไว้ค่ะว่าการดื่มสุรานี่ก็เป็นสาเหตุเขาเรียกว่าเป็นจุดของการที่จะเกิดเหตุต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการจราจรก็คืออุบัติเหตุนั่นเองกลับมาที่งานของเราอุบัติเหตุสุรานี่ถือเป็นตัวเสี่ยงมากค่ะเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดนะเพราะว่าการจะย้อนสอนการจะทำผิดกฎหมายการจะขับรถเร็วเนี่ยจำนวนหนึ่งเกิดจากปัญหาสุรานะไอ้ที่ขับเร็วแล้วไปชนกันตายที่ถูกจับได้ว่าเมาแล้วขับหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะไอ้ที่จับไม่ได้ไล่ไม่ทันไม่ได้วิเคราะห์ว่าเป็นเมาแล้วขับเนี่ยก็ไอ้พวกย้อนสอนขับเร็วนะพวกนี้จำนวนหนึ่งก็มีเรื่องสุราเหมือนกันแล้วเมืองไทยนี่ก็ถือว่าเป็นที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีถนนอันตรายเพราะอะไรเพราะยังมีคนขับรถที่เมาสุราอยู่บ้านเรานี่แค่รถเยอะเราก็ว่ายากแล้วนะทำผิดกฎหมายไม่พอยังเมาสุรานะทุกคืนนะครับผมขับรถผ่านผมจะเห็นตำรวจเขาตั้งด่านตรวจนะก็ทำได้ระดับหนึ่งแหละครับบางด่านก็ได้อาศัยมองเอาว่าเมามาหรือเปล่านะเอาไปฉายส่องดูหน้าแดงกล่ำไหมนะหรือพูดจารู้เรื่องเอาแอมาหรือเปล่านะหรือบางรายมีคนนั่งมาด้วยสอบถามซ้ายจะไปขวาเนี่ยก็จะมีการเชิญลงมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ซะหน่อยนึงท่านเภสัชกรสงกรานต์ภาคโชคดีเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาคีเครือข่ายของกับทางสำนักเครือข่ายลดอุบัติเหตุที่ทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานเลยสคลลิงค่ะหรือสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าซึ่งตอนนี้มีท่านสมาชิกภาคีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศก็ทำทั้งเหล้าบุหรี่และอุบัติเหตุนะเป็นหน่วยจัดการในพื้นที่ภายใต้การสนับสนุนของสสสเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มีคนงดเหล้าพรรษาเพิ่มขึ้นจากเดิมนะก่อนหน้านี้นะเคยมีถึงประมาณ15%ที่จริงๆแล้วเราปี45เนี่ยมีการสำรวจตอนนั้นเนี่ยช่วงเข้าพรรษาจะมีคนอยู่11คนใน100คนประมาณปี45นะ11คนใน100คนถึงเวลาปุ๊บเขาเลิกเองเขารู้อีกปีหนึ่งก็สำรวจปรากฏว่ามีถึง15คนใน100คนและล่าสุดเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าใน100คนเนี่ยมีคนเข้าร่วมมากถึง 70-80 คนนะที่งดได้อันนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วบางท่านงดได้ตลอดทั้ง3เดือนเลยคือพรรษาไม่แตกนะพรรษาสมบูรณ์นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมตอนนี้มีเครือข่ายเกิดขึ้นเยอะครับในทั่วประเทศไทยถ้าหากท่านอยากจะงดเหล้าหรืออยากจะเลิกเหล้าท่านสามารถเดินไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหรือรพสต.ได้ทุกตำบลทั่วประเทศไทยไปหาท่านผู้อำนวยการหรือพยาบาลวิชาชีพที่อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในเทศกาลนี้ก็จะมีการตั้งโต๊ะนะครับให้ลงนามงดเหล้าพรรษาแล้วก็ให้คำแนะนำทางสุขภาพแล้วก็ทางสสเองเนี่ยเขาก็จะมีการร้อนสปอตหรือว่าเปิดสปอตรณรงค์พักตับกันอีกนะแล้วก็ปีนี้เห็นว่าจะเพิ่มรายละเอียดเวอร์ชั่นขึ้นมาอีกว่านอกจากตับแล้วมีอวัยวะส่วนอื่นที่รับผลกระทบอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วไปหมดนะครับ
สมองสติปัญญาปอดม้ามไปหมดนะก็บางคนเขาก็เลยว่าเข้าพรรษานี่คือช่วงเวลาแห่งการพักตับจำได้ไหมที่มีดาราศิลปินตลกท่านหนึ่งมาร้อง เท่งค่ะเท่ง คุณเท่งเถิดเทิงใช่ไหม ใช่ค่ะ ชวนพักตับปีนี้ก็จะเอาสปอร์ตชุดนี้มาเปิดซ้ำอีกทีหนึ่งหรือท่านใดต้องการใช้สปอร์ตตัวนี้นะฮะพักตับเนี่ยไปรณรงค์ให้ความรู้ในโรงเรียนในสถานประกอบการเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่เว็บไซต์สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ stopding.com ก็ได้นะทั้งสองที่เนี่ยจะมีสปอตรณรงค์หรือวิดีโอรณรงค์ที่เป็นคลิปต่างๆนะเต็มไปหมดเลยเลือกเอานะครับเรื่องแอลกอฮอล์นี่มีตั้งเยอะแยะเนี่ยนะฮะก็ผมคิดว่าเรื่องนี้มีความสำคัญสำหรับหน่วยงานราชการหน่วยงานภาครัฐที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะถ้าหากท่านติดต่อได้ก็คือติดต่อที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสสจทั่วประเทศโรงพยาบาลหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจทั่วประเทศหรือเข้าไปอ่านดูในเว็บไซต์ thaiantialcohol.com ได้เว็บไซต์นี้อยู่ที่กรมคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะฮะหรือผู้ที่ต้องการจะเลิกละไม่เอาละนะฮะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเนี่ยอยากจะมีชีวิตดีๆขึ้นอยากให้มีครอบครัวมีความสุขโทรไปที่หมายเลขด่วนนะฮะ1413นะย้ำนะภาษาอีสานคือว่า1413นั่นแหละนะ2 คำเนี่ยนะฮะกด1413ต่อไปเลยเป็นสายด่วนเลิกเหล้านะครับแม่บ้านอาจจะกดให้พ่อบ้านก็ได้นะแต่พูดกันให้รู้เรื่องก่อนนะครับไม่ใช่ว่าถามว่าโทรมาเฮ็ดหยังนะก็สายด่วน1413จะเป็นสายด่วนที่คอยให้บริการให้คำแนะนำสำหรับท่านที่ต้องการจะเลิกเหล้าว่าจะทำอย่างไรนะครับก็ถือว่าเทศกาลนี้ผมก็มีของฝากนิดนึงค่ะก็สำหรับคนที่ขับรถเพราะว่าท่านผอ.ฝากก่อนเลยค่ะคนที่ขับรถเนี่ยโดยหลักแล้วห้ามเด็ดขาดเรื่องแอลกอฮอล์แต่ว่ากฎหมายไทยก็ยังมีละเว้นอยู่นิดนึงว่าอนุญาตให้ดื่มได้แต่ต้องไม่เกิน50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แหมก็เลยเป็นข้ออ้างนะทำให้บรรดา10 ล้อเราเนี่ยแวะกรึบกันข้างทางพอสมควรแต่ว่าท่านก็หมดโอกาสจะรู้หรอกว่าไอ้กรึบท่านน่ะมันเกิน50หรือยังเพราะบางคนก็บอกว่าขาผมยังยืนได้อยู่ครับไอ้ขาเนี่ยยืนได้แต่ตามันไปแล้วนะทางที่ดีอย่าเสี่ยงนะครับเพราะว่าท่านกำลังบรรทุกสินค้าหรือบรรทุกผู้โดยสารมาด้วยคนขับรถสาธารณะเนี่ยเขาห้ามเด็ดขาดเลยนะต้องแอลกอฮอล์เป็นศูนย์เลยต้อง0 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต้องไม่ดื่มคำว่าไม่ดื่มไม่รวมไปถึงก่อนเดินทางด้วยนะไม่ใช่บอกว่าช่วงเดินทางผมไม่ดื่มครับแต่ก่อนนั้นซัดไปหลายโบกนะไม่ได้เพราะว่า30 นาทีหลังจากนั้นก็จะฤทธิ์แอลกอฮอล์ก็จะแรงมากนอกนั้นก็ช่วงที่ขับรถเนี่ยคนขับรถหรือว่าคนขับรถทุกชนิดเนี่ยต้องเลิกเหล้าให้ได้ถ้าคุณยังคิดจะใช้ชีวิตให้มีความสุขให้มีปลอดภัยเนี่ยผมแนะนำเลยครับท่านใดที่อยู่หลังพวงมาลัยเลิกเถอะครับเพราะว่าถ้าเราเลิกเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะมีความปลอดภัยเกิดขึ้นในกับตัวเราเองและครอบครัวนะค่ะเพราะว่าจากที่เรารายการเราได้นำเสนอไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดื่มแอลกอฮอล์ขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุย้ำอีกครั้งนะคะว่าถ้าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวนี้ประกันภัยไม่จ่ายนะคะเดี๋ยวให้ท่านผอ.เน้นย้ำนิดนึงค่ะก็เดิมทีเนี่ยประกันภัยเขาเคยจ่ายเขาเขียนไว้ว่าถ้าคนขับมีปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกินเดิมทีเขาบอกไม่เกิน150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ที่เขาคุ้มครองนะแปลว่าถ้าเกินกว่านั้นเขาไม่คุ้มครองซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีการถกเถียงกันหลายว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ประกันภัยก็เท่ากับไปส่งเสริมให้คนทำผิดกฎหมายเพราะว่ากฎหมายหลักเนี่ยมันบอกว่าไม่เกิน50 มิลลิกรัมท้ายสุดคปภ.นะฮะหรือสำนักงานประกันภัยเนี่ยคุ้มครองผู้ประกันภัยเนี่ยเขาก็พิจารณากันหลายรอบนะฮะก็มีการออกประกาศของคปภ.ออกมาระบุเลยว่าเปลี่ยนจาก150 มิลลิกรัมเป็น50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตามที่กฎหมายกำหนดนั่นก็แปลว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปดูเหมือนจะตั้งแต่1 มิถุนายนเป็นต้นมานะฮะถ้าตรวจพบปริมาณแอลกอฮอล์เกิน50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยประกันภัยประเภทสมัครใจเนี่ยก็จะไม่คุ้มครองอีกนั่นก็แปลว่าไปชนใครไปเฉี่ยวใครเจ็บสูญเสียทรัพย์สินออกเองหมด
ผมว่ามันก็ยุติธรรมนะเพราะว่ามีตังค์ไปกินเหล้ามันต้องมีตังค์จ่ายด้วยนะสำหรับคนที่ชอบดื่มก็เพื่อให้ท่านไม่ได้ไปสร้างปัญหากับคนอื่นแล้วก็ตัวท่านเองได้ปลอดภัยต้องมองโลกในแง่นี้นะฮะเพราะมีงั้นชีวิตอื่นก็ลำบากนะก็ทราบไปพร้อมๆกันนะค่ะก็ฝากไว้นะคะที่สำคัญคือไม่ดื่มเลยดีกว่าค่ะลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดีกว่าแล้วก็ให้ถือวันเข้าพรรษานะคะเป็นวันเริ่มต้นของการที่คุณจะตั้งใจเลิกเหล้านะคะเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะเพื่อให้ชีวิตคุณครอบครัวคุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมถึงสุขภาพต่างๆนะคะประหยัดเงินในตัวเองนะคะเอาไปใช้อย่างอื่นเอาไปดูแลครอบครัวดีกว่ามาเสียเงินซื้อเหล้านะคะที่สำคัญคือสุขภาพของคุณด้วยนะคะเป็นการพักตับไปในระยะเวลา3 เดือนหรือว่าถ้าท่านผู้ฟังเลิกได้นะคะถ้าคุณเลิกได้ก็ตลอดไปก็จะเป็นการดีที่สำคัญคือไม่ดื่มแล้วขับดีที่สุดแล้วนะคะรวมถึงจะสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกับคุณด้วยนะคะวันนี้ค่ะก็ขอเน้นย้ำค่ะว่าการดื่มสุรานั้นไม่ดีเลยนะคะขอให้ช่วยกันลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะก็เป็นสาระดีๆเรื่องราวต่างๆมากมายจากรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการและคำถามนะคะคำถามที่เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะท่านผู้ฟังก็คงรอคอยอยู่ว่าวันนี้เราจะนำเนื้อหาสาระนำประเด็นตรงไหนนะมาเป็นคำถามประจำสัปดาห์เพื่อที่จะร่วมสนุกในการที่จะส่งคำตอบมาในรายการของเรานะคะซึ่งท่านก็สามารถที่จะส่งได้มาที่ Facebook นะคะรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยนะคะหรือแฟกซ์มาก็ได้ค่ะที่025800518นะคะเรายินดีแล้วก็จะมอบของที่ระลึกเป็นเสื้อยืดสวยๆจากทางรายการเป็นประจำสัปดาห์ละ5 รางวัลนะคะซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะตลอดเรื่องราวตั้งแต่ต้นรายการเรานะคะก็จะพูดเรื่องของการงดดื่มสุราซึ่งเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาตินะคะซึ่งคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะก็จะขอนำนะคะคำขวัญของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะว่าท่านได้ให้คำขวัญเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี 2560 นี้ว่าอย่างไรนะคะร่วมสนุกแล้วก็ส่งคำตอบมาได้ค่ะขอเน้นย้ำนะคะว่าเราบอกนิดนึงก่อนดีไหมคะท่านผอ.เผื่อคนไหนไม่ได้ฟังต้นรายการเราเป็นการเราไม่ได้ช่วยเลยนะคะเราก็นี่คือไม่ช่วยเลยนะคะก็คือท่านได้ให้ไว้นะคะคือห่างไกลสุราประชาเป็นสุขปลอดภัยพาชาติไทยเจริญนะคะร่วมสนุกส่งคำตอบมาได้ที่ Facebook แล้วก็แฟกซ์ตามที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาร่วมลุ้นคำตอบนะคะแล้วก็แจกรางวัลกันเป็นประจำทุกสัปดาห์เช่นนี้เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยขอบคุณท่านผู้ฟังทุกคนนะคะที่ร่วมรับฟังรายการร่วมเปลี่ยนความคิดเอาชีวิตตัวเองให้รอดจากอุบัติเหตุทางถนนสำหรับวันนี้เรา2 คนต้องขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยผลิตรายการโดยสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดส่งกระจายเสียงจากส่วนกลางกรุงเทพมหานครผ่านสถานีวิทยุเครือข่ายส่วนภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศ77 จังหวัดท่านสามารถติดตามรับฟังรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยได้ทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20:00 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนอุบัติเหตุไม่ใช่เวรกรรมป้องกันได้ถ้าไม่ประมาทสวัสดี